แรงมากฟ้าร้องฟ้าแลบที่30 กันยานะคะฟ้าร้องฟ้ากำลังกระดิษฐ์นะคะตอนนี้ฟ้าร้องฟ้ากำลังดังมากเลยอยู่กระดิษฐ์นะคะตอนนี้ขอจบคลิปเป็นแค่นี้ก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะที่คลิปต่อไปนะคะ